ก่อนอื่นเลยแล้วกันเชียร์อยากจะขอโทษแล้วกันถ้าทำให้เข้าใจผิดและทำให้รู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะแต่ว่าสำหรับเชียร์คือในความหมายที่เชียร์บอกว่าเชียร์เนี่ยรู้จักกับคุณบิ๊กมา2 ปีเนี่ยนะคะคือที่เชียร์บอกว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนกันคำนี้คืออาจจะต้องอธิบายกันหน่อยแล้วกันว่ามันคือความเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วก็คือคำสัมภาษณ์ทุกครั้งที่เวลาเชียร์พูดว่าความสัมพันธ์ไม่พัฒนามันไม่พัฒนาจริงๆค่ะแล้วคือเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนจริงๆคือเราคบกันด้วยความเป็นเพื่อนกันมาคำว่าที่เชียร์บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่ทำอะไรมาให้เราตลอดเนี่ยในมุมเขาก็คือเขาทำด้วยความเป็นเพื่อนไม่ใช่ทำด้วยความที่เราเป็นกิ๊กกันยืนยันตรงนี้ว่าไม่ใช่กิ๊กกันมา2 ปีหรือว่าคบกันมาเป็นแฟน2 ปีแล้วค่อยมาเปิดตัวไม่ใช่นะคะโสดคือโสดเป็นเพื่อนคือเป็นเพื่อนและคำที่เชียร์ใช้คำว่าเมื่อมันพัฒนาเป็นคนพิเศษเชียร์ก็มาบอกว่าเป็นคนพิเศษนั่นคือทุกสถานะที่เชียร์พูดทุกครั้งมันคือความจริงตลอดทางมาเชียร์พูดมาตลอดว่าอันนี้ขออ้างอิงถึงน้องเต้ยนะคะเพราะว่ากรณีนี้มันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับเชียร์ว่าเชียร์หลอกในฐานะคู่จิ้นเชียร์ก็พูดอยู่ตลอดว่ากับเต้ยคือเป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานเชียร์ไม่เคยบอกว่าเต้ยเป็นอะไรมากกว่าคู่จิ้นและเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแค่นั้นเชียร์พูดมาตลอดคือก็อยากจะย้ำตรงนี้สักอีกครั้งหนึ่งว่าบางทีอาจจะลืมกันไปหรือเปล่าหรือยังไงนะคะด้วยคำที่อย่างที่เชียร์บอกที่เชียร์ขอโทษเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าคำพูดที่เชียร์พูดเนี่ยมันเป็นคำที่กว้างพอสมควรทีนี้การตีความหมายออกมาทั้งการนำเสนอข่าวหรือว่าการเล่าข่าวในบางครั้งหรือว่าในการเขียนหัวข่าวในบางครั้งมันเหมือนแบบเราคบมานานแล้วเพิ่งเปิดตัวซึ่งจริงๆอันนี้เชียร์เคลียร์แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคำที่เชียร์ใช้คำว่าคือเพิ่งเปิดใจก็เพิ่งเปิดใจจริงๆคือเพิ่งเปิดใจเลยอะค่ะนึกออกไหมคะคำที่เชียร์พูดต้องบอกว่ามันไม่ได้จำกัดความว่าคนที่เชียร์จะชอบเนี่ยต้องเป็นไฮโซเท่านั้นหรือต้องเป็นใครที่มีฐานะมันไม่ใช่เพราะว่าถ้าเราจะมุ่งคำจำกัดความในการที่จะเลือกใครที่โอ้โหโปรไฟล์ดีทุกอย่างเราคงชอบเขาไปนานแล้วพื้นฐานในสิ่งที่เกิดขึ้นในการที่เขาสนใจเรามาจากการที่เขารักเราฉะนั้นแล้วความรักเนี้ยมันก็อยู่กันด้วยความรักมาตลอดแต่วันหนึ่งถ้ามีอะไรที่ทำให้ไม่เข้าใจถ้าเชียร์ขอโทษได้เชียร์ขอโทษเพราะว่าเชียร์ไม่เคยไม่ให้ความสำคัญพวกเขานะคือนึกถึงเขาตลอดแต่วันนี้ถ้าเขาจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรคือเชียร์ก็จริงใจที่จะพูดแบบนี้และนี่คือตัวเชียร์แล้วก็ถ้าความเป็นกันเองหรือความสุขที่มีกันมานะคะคือถ้าวันนี้เชียร์ทำให้เขาไม่มีความสุขอาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่คือเชียร์เคยพูดอยู่เสมอว่าให้อยู่ในจุดที่สบายใจถ้าวันนี้ไม่สบายใจเพราะเชียร์ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันนี้ได้ฟังคำพูดเชียร์แล้วสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันต่อเชียร์ก็จะยินดีและขอบคุณมากเพราะเชียร์ก็ให้ความสำคัญและเห็นค่าเขาตลอดแต่รับได้ใช่ไหมคะถ้าแฟนคลับบางกลุ่มจะหายไปมันแน่นอนค่ะต้องรับได้อยู่แล้วเพราะว่าคือเราอยู่ในวงการมาคนที่เคยอยู่กับเรามาเขาก็มีเปลี่ยนไปชอบคนอื่นหรือมีแบบหายไปบ้างด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันอาจจะหายกันไปก็มีคือเราก็เห็นอยู่ตลอดแล้วว่ามันมีการวนเวียนตรงนี้อยู่ตลอดเสียใจไหมเหรอคะมันก็รู้สึกกระทบจิตใจแหละมาใช้คำพูดที่รุนแรงมากๆกับเชียร์โดยเฉพาะสิ่งที่เชียร์รู้สึกกระทบที่สุดก็คือไปพูดจากับครอบครัวเชียร์ไม่ดีเลยคือกับตัวเชียร์มันไม่เป็นไรอะค่ะแต่การที่ไปพูดกับคุณแม่เชียร์การที่ไปว่าพี่ชายเชียร์การที่ไปว่าน้องชายเชียร์เป็นคำพูดที่รุนแรงและหยาบคายมากโดยที่เราเล่าไม่ได้จริงๆเรารู้สึกมันค่อนข้างจะเกินไปไหมมีอะไรก็มาลงที่เชียร์คืออย่าไปลงที่คนอื่นแบบนี้และที่สำคัญครอบครัวเชียร์เขาไม่ได้ทำอะไรคือมีการหาว่าหลอกลวงบ้างปลอมบ้างคือเชียร์งงว่าเราก็พูดอยู่ตลอดไม่ใช่หรอว่าเราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเป็นแค่เพื่อนกันเป็นแค่พี่น้องกันคือมันอาจจะมีกรณีที่ว่ามีแฟนคลับฝากของกันมาบ้านฝั่งเต้ยก็คุณพ่อคุณแม่น่ารักมากนะคะคือเอาของมาให้ตลอดการเอาของมาให้เอาข้าวสารเอาอะไรมาฝากตลอดแล้วการที่หม่าม้าเชียร์เอาของให้อย่างเงี้ยมันเป็นน้ำใจที่เหมือนเรารักษาซึ่งมิตรภาพกันน้ำใจที่ให้กันไปกันมามันเป็นสิ่งที่น่ารักมากแต่วันนี้กลายเป็นว่าความน่ารักนั้นเนี่ยมันถูกมองแล้วกลายเป็นคำหยาบที่กลับมาอย่างเงี้ยคือเชียร์รู้สึกแบบโหแบบขอเถอะค่ะคืออย่าเอาอะไรมาใส่กับครอบครัวเชียร์แบบนี้เลยแสดงว่าเราแอบเสียน้ำตากับเรื่องนี้เพิ่งมาเสียตอนนี้แหละค่ะเชียร์ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือพูดไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนที่ฟังแล้วว่าจะรู้สึกยังไงกับคำพูดเชียร์นะคะ